วัสดีค่ะลีน่ามิวนะคะทุกคนกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าซีรีส์เรื่องที่2ของพวกเราเนี่ยคือเรื่องอะไรต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้เผ็ดแบบมันแซ่บที่สุดใน3โลกนั่นก็คือเรื่อง Please Love นะคะรับบทเป็นพีมค่ะมิวนะคะรับบทเป็นป่านค่ะจะบอกเลยว่าอาชีพและ character everything จริงกับเบลไม่มีความเป็นตัวเองเลยทุกอย่างเหลือศูนย์ตื่นเต้นมากๆเลยกับซีรีส์เรื่องที่2ของพวกเรานะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะมารอลุ้นไปกับพวกเรานะคะว่าเรื่องจะออกมาเป็นยังไงPlease Love รักได้ไหมจากความเกลียดชังสู่คำถามที่เจ็บที่สุดเรารักกันได้จริงไหมสวัสดีค่ะวันนี้แอดมีซีรีส์ Girl Love ที่กำลังถูกพูดถึงหนักมากอย่าง Please Love รักได้ไหมแอดบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ซีรีส์รักธรรมดาแต่เป็นเรื่องราวของความรักที่เต็มไปด้วยอคติชนชั้นความเจ็บปวดและแรงดึงดูดที่ยากจะต้านทานเมื่อนางฟ้าแห่งราตรีต้องมาเจอกับราชินีน้ำแข็งเรื่องราวเริ่มต้นที่ป่านอับสรหรือป่านหญิงสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นมือหนึ่งของล้าวคลับระดับ IN เธอสวยมีเสน่ห์ฉลาดและเป็นที่ต้องการของลูกค้าระดับบนจนได้รับฉายาว่านางฟ้าแห่งค่ำคืนแต่เบื้องหลังรอยยิ้มและความมั่นใจนั้นป่านต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสายตาดูถูกจากคนในสังคมเพียงเพราะอาชีพที่เธอทำอีกด้านหนึ่งคือภัคินีหรือพีมนักธุรกิจสาวรุ่นใหม่ที่ทั้งสวยรวยและประสบความสำเร็จเธอเป็นคนเพอร์เฟกต์ในสายตาคนอื่นแต่กลับมีนิสัยเย็นชาแข็งกร้าวและไม่เชื่อใจใครง่ายๆโดยเฉพาะคนในวงการกลางคืนพีมองคนเหล่านั้นด้วยอคติและคิดว่าพวกเขาไม่ต่างจากคนที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อเงินจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดวันหนึ่งโชคชะตากลับพาให้ทั้งสองคนต้องมาเจอกันป่านได้รับมอบหมายให้เข้าไปทำภารกิจสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพีมทันทีที่เจอหน้าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดพีมมองป่านด้วยสายตาเหยียดหยามส่วนป่านก็ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆทั้งคู่ปะทะคารมกันแทบทุกครั้งที่เจอชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ถูกกันตั้งแต่วินาทีแรกแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันบางอย่างกลับทำให้เส้นทางชีวิตของทั้งคู่เปลี่ยนไปจากคนที่เกลียดกันกลับต้องเข้ามาใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งไกลยิ่งเห็นอีกด้านของกันและกันป่านเริ่มเห็นว่าภายใต้ความเย็นชาของพีมคือผู้หญิงคนหนึ่งที่โดดเดี่ยวอย่างไม่น่าเชื่อและขณะที่พีมเองก็เริ่มมองเห็นว่าป่านไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเคยตัดสินไว้แม้ความสัมพันธ์จะค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ปัญหาที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเพราะทั้งคู่มาจากโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจระดับสูงอีกคนเป็นโฮสต์สาวจากเล้าคลับช่องว่างระหว่างพวกเธอไม่ได้วัดด้วยเงินแต่วัดด้วยสายตาของผู้คนและอคติที่ฝังลึกในใจคำถามที่พีมไม่เคยตอบตัวเองได้แม้พีมจะเริ่มรักป่านมากขึ้นทุกวันแต่ลึกๆแล้วเธอยังคงหวาดกลัวเธอไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่ใครๆต่างหลงไหลอย่างป่านจะหยุดที่เธอได้จริงหรือไม่เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าป่านจะรักฉันจริงไหมส่วนป่านก็มีคำถามที่เจ็บไม่แพ้กันป่านอาจดูเข้มแข็งแต่ลึกลงไปในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจเธอรู้ดีว่าสังคมมองเธออย่างไรเธอรู้ว่าคนส่วนใหญ่ตัดสินเธอจากอาชีพและนั่นทำให้เธอไม่กล้าฝันไกลไม่กล้าคิดว่าคนอย่างพีมจะรักเธอจริงป่านจึงได้แต่ถามตัวเองว่าคนอย่างฉันมีสิทธิ์รักเธอได้หรือเปล่ารักได้ไหมคำถามเดียวแต่คนละความหมายนี่คือสิ่งที่ทำให้ชื่อเรื่องรักได้ไหมมีความหมายมากกว่าที่คิดสำหรับพีมมันคือคำถามเรื่องความมั่นคงเธอกลัวจะถูกทิ้งกลัวจะรักอยู่ฝ่ายเดียวแต่สำหรับป่านคือคำถามเรื่องคุณค่าของตัวเองเธอไม่แน่ใจว่าคนอย่างเธอคู่ควรกับความรักหรือไม่จุดเด่นที่ทำให้แฟนนิยายตกหลุมรักสิ่งที่หลายคนชอบมากก็คือเรื่องนี้ไม่ได้เล่าแค่ความโรแมนติกแต่ยังพูดถึงประเด็นทางสังคมอย่างเข้มข้นทั้งเรื่องชนชั้นอคติการยอมรับตัวเองและการเรียนรู้ที่จะมองคนจากตัวตนจริงๆไม่ใช่จากอาชีพหรือสถานะทางสังคมและอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แฟนๆตั้งตารอคือเคมีของลีน่าลาลินาในบทพีมและหมิวนัชชาในบทป่านไม่ใช่แค่เรื่องราวของหญิงสาวสองคนที่ตกหลุมรักกันแต่เป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องต่อสู้กับกำแพงในใจตัวเองคนหนึ่งกลัวว่าจะไม่ถูกรักอีกคนกลัวว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์รักสุดท้ายแล้วความรักจะเอาชนะอคติและชนชั้นได้หรือไม่พีมจะเชื่อใจป่านได้หรือเปล่าและป่านจะกล้ารักตัวเองมากพอที่จะรับความรักจากพีมหรือไม่คำถามทั้งหมดคงต้องรอติดตามใน
Please Love รักได้ไหมซีรีส์ Girl Love ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งแห่งปีนี้และเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าพีมหรือป่านใครน่าสงสารกว่ากันแล้วใครกำลังรอเรื่องนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาคุยกับแอดได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ